ให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวนะเวลานั่งอย่างเรานั่งว่างๆรอหลวงพ่อเทศนะอย่านั่งเลื่อยเปื่อยภาวนาไปรู้เนื้อรู้ตัวไปฝึกให้เป็นนิสัยมีเวลา5 นาที10 นาทีอะไรเก็บมันให้หมดเลยอย่าทิ้งเปล่าๆนั่งใจล่องลอยเสียเวลาช่วงนี้โควิดระบาดเยอะนะทีมงานก็เป็นไปหลายบ้านนะหลายครอบครัวมาวัดก็ระวังหน่อยก็แล้วกันใส่หน้ากากได้ก็ใส่ไว้ก่อนนะตอนนี้มีคนเอากันเทศที่หลวงพ่อเทศไว้นะไปลง YouTube นี่เยอะมากนะเยอะบางคนก็บ่นว่าทำไมมีโฆษณาก็เขาจะเอาโฆษณานั่นแหละไอ้ที่ไม่โฆษณาของมูลนิธิสื่อธรรมเนี่ยอันนั้นไม่มีโฆษณานะเราไปเลือกดูช่องโฆษณาเขานะจะมาบ่นว่าทำไมหลวงพ่อเทศแล้วต้องมีโฆษณาเราไม่ได้ผลประโยชน์สักบาทหนึ่งนะเอาไปเผยแพร่หลวงพ่อไม่ว่านะไปมีโฆษณามีอะไรก็เข้าใจมันก็ต้องทำมาหากินแต่อย่าให้ธรรมะมันผิดเพี้ยนไปก็แล้วกันเอาไปก็ระบุที่มาให้ชัดเจนนะที่หลวงพ่อเทศเมื่อไหร่เทศยังไงไม่ใช่ลอยๆอันนี้หลวงพ่อกำหนดเงื่อนไขอันนี้เองนะว่าทุกอย่างทุกการเทศที่หลวงพ่อเทศนะต้องระบุวันที่กระทั่งมูลนิธิธรรมก็ต้องระบุหลวงพ่อเห็นปัญหารุ่นครูบาอาจารย์สมัยนั้นมีเทปเป็นตลับนะเทปก็เอาไปก๊อปต่อกันนะไม่รู้ท่านเทศเมื่อไหร่บางคนก็บอกถอดเทปแล้วก็ไม่ถอดจริงแอบเติมโน้นเติมนี้ลงไปเห็นปัญหาเป็นมานานแล้วเรื่องอย่างนี้จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งก็เริ่มสงสัยว่าอันนี้ครูบาอาจารย์เทศไว้จริงหรือเปล่าดูแปลกๆไม่อ้างอย่างนี้มั่วนะอย่างกระทั่งคำสอนหลวงปู่ดูลนะครั้งหนึ่งชมรมกัลยาณธรรมมั้งขอบทความที่หลวงพ่อเขียนเกี่ยวกับหลวงปู่ดูลไปในนั้นก็เขียนหลวงปู่ดูลนะคำเทศออกมาเนี่ยคนรุ่นนี้ก็เข้าใจว่าเนี่ยหลวงปู่ดูลเทศเอาไว้ไอ้ที่หลวงพ่อเทศนะอุปัชฌาย์หลวงพ่อที่อยู่กับหลวงปู่ดูลมาตลอดนะท่านบอกไม่ผิดหรอกถ้าจะอยากเรียนคำสอนหลวงปู่ดูลนะให้มาเรียนกับหลวงพ่อประโมทนะท่านบอกคนอย่างนี้แต่ว่าเอาที่หลวงพ่อเทศเอาที่หลวงพ่อเขียนนะไปบอกว่าเป็นของหลวงปู่เนี่ยหลวงพ่อรู้สึกมันเป็นการล่วงเกินครูบาอาจารย์นะคล้ายๆแอบอ้างเอาชื่อท่านมาใช้ที่เราเขียนนะภูมิจิตภูมิธรรมเรากับครูบาอาจารย์นะเราไม่เทียบกันนะไม่มีธรรมเนียมที่ลูกศิษย์จะไปเทียบครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นถ้าไม่ระบุที่มาให้ชัดเจนนะมันจะมั่วระยะยาวเคยไปที่มูลนิธิแห่งหนึ่งนะมีเทปครูบาอาจารย์เยอะเลยเราอยากได้ของครูบาอาจารย์องค์นี้ก็หยิบมาให้เนี่ยป้ายชื่อของครูบาอาจารย์เลยนะเปิดข้างในคนละองค์นะมั่วไปหมดเลยจนถึงวันนี้ไม่รู้แล้วเทปนี้ข
ของครูบาอาจารย์องค์ไหนมั่วไปหมดเลยงั้นต้องชัดเจนนะเรื่องที่มาแล้วก็ไม่ต้องเขียนอธิบายเพิ่มหรอกนะเราไม่ได้รู้จริงเท่าไหร่หรอกถ้าอธิบายเพิ่มบางทีก็มั่วนะหรือบางทีมีครูบาอาจารย์ของตัวเองอยู่แล้วนะทำช่อง YouTube เอาหลวงพ่อไปใส่ด้วยเอาไว้เรียกแขกแล้วก็มีของครูบาอาจารย์ตัวเองอยู่ด้วยคนก็เข้าใจว่าหลวงพ่อรับรององค์นี้หลวงพ่อไม่ได้รับรององค์ไหนนะเพราะไม่ใช่หน้าที่หลวงพ่อจะรับรองใครผิดถูกอะไรก็แล้วแต่เวรแต่กรรมก็แล้วกันคนที่จะรับรองได้จริงว่าองค์นี้ใช้ได้ไม่ได้อะไรนะต้องระดับพระพุทธเจ้าท่านรู้จริงสาวกรู้ไม่จริงเพราะฉะนั้นไม่รับรองใครทั้งนั้นเนี่ยบางทีเอาไปนะธรรมะไปแล้วไปทำให้มันเสียนะเอาไปซื่อๆตรงๆหลวงพ่อไม่ว่าอะไรหรอกอนุโมทนาช่วยกันเผยแพร่ไม่เป็นไรจะไปได้เงินได้ทองอะไรนะ YouTube เขาให้อะไรก็ไม่ว่าอะไรแต่บางคนก็เคยเห็นนะบางคนไม่ใช่ช่องธรรมะขายโน่นขายนี่ลงไปด้วยถ้าของหลวงพ่อเอาเทปหลวงพ่อไปแล้วขายคอนดอมอะไรเงี้ยนะมันก็ไม่งามนะก็เลือกหน่อยเนี่ยจะเสียหายธรรมะเป็นของสูงนะธรรมะเป็นของที่หาโอกาสที่จะศึกษาทำความเข้าใจไม่ใช่เรื่องง่ายนะคนจีนมาเมืองไทยนะเยอะแยะเลยก็คิดว่าวัดทุกแห่งเหมือนกันคำสอนทุกที่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันหรอกไม่มีที่ไหนเหมือนที่ไหนหรอกก็แยกแยะยากลำบากอย่าว่าแต่คนจีนนะคนไทยเองอยากเรียนธรรมะยังยุ่งยากเลยเข้าไปตามวัดต่างๆทุกวันนี้มันไม่ใช่วัดพุทธเท่าไหร่แล้วเป็นวัดไสยศาสตร์เป็นวัดพราหมณ์ฮินดูอะไรปนกันไปหมดแล้วไม่ค่อยมีที่เข้าไปแล้วเกิดสติเกิดปัญญาอะไรเนี่ยเหลือน้อยเต็มทีนะไม่เหมือนสมัยหลวงพ่อเข้าวัดใหม่ๆนะยุคนั้นครูบาอาจารย์ที่ดีๆเนี่ยเยอะมากเลยทางเหนือก็เยอะทางอีสานก็เยอะครูบาอาจารย์ที่ท่านภาวนาเก่งๆภาวนาดีๆทั้งในสายวัดป่าหลวงปู่มั่นนะนอกสายหลวงปู่มั่นก็เก่งๆก็มีหลายวงธรรมะมันก็ลงเป็นเนื้อเดียวกันนะอย่างที่ไม่ใช่สายหลวงปู่มั่นอย่างท่านเจ้าคุณน้อยไม่ใช่สายหลวงปู่มั่นนะครูบาพรหมจักรรักษาวัดพระบาทตากผ้าก็ไม่ใช่สายหลวงปู่มั่นหลวงปู่บุตรดานะถาวโรหลวงพ่อเกษมเขมโกนี่คนละสายทั้งนั้นท่านก็มีดีๆของท่านนะสมัยนั้นเข้าไปเรียนนะโอ้สดชื่นเข้าวัดกรรมฐานนะมีความสุขมีความสดชื่นนะตั้งแต่ยังไม่ทันทำอะไรเลยแค่เข้าใกล้วัดนะใจเราก็เริ่มตื่นตัวแล้วเมื่อก่อนไปหาครูบาอาจารย์นะแค่นั่งรถไปหาท่านเตรียมตัวจะไปกราบท่านนะใจเราก็เริ่มตื่นตัวแล้วเข้าไปในวัดบรรยากาศมันร่มเย็นไม่มีนะไอ้ตู้บริจาคเต็มวัดนะไม่มีหรอกนะใครอยากบริจาคก็ต้องไปสืบเอาว่าจะไปบริจาคที่ไหนนี่เห็นบางที่นะตู้บริจาคละลานตาอะไรไม่รู้อะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยเวลาจะบริจาคทีต้องคิดแล้วคิดอีกไม่รู้จะหยอดตู้ไหนอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเข้าวัดครูบาอาจารย์ไม่มีนะสิ่งเหล่านี้เข้าไปก็เข้าไปกราบท่านส่งการบ้าน
ส่งกันบ้านเสร็จแล้วก็แยกย้ายภาวนาเราจะไปอยู่กี่วันก็แล้วแต่ภาวนาวันที่จะกลับก็ไปลาท่านคล้ายๆไปรายงานนะว่าที่มาอยู่วัดรอบเนี้ยเราภาวนาแล้วมีผลเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเวลาหลวงพ่อไปวัดนะอยากเข้าไปกราบตั้งแต่วันแรกอะบอกที่หลวงปู่เคยสอนมานะผมทำมาอย่างเนี้ยถูกหรือมันผิดถ้าถูกแล้วทำยังไงมันจะดีกว่านี้อีกถ้าผิดจะแก้ยังไงให้พ่อแม่ครูอาจารย์ช่วยบอกด้วยท่านก็บอกไปทำต่อส่วนมากจะบอกให้ไปทำต่อทำถูกแล้ววันจะกลับนะเข้าไปอีกทีหนึ่งไปรายงานท่านว่ามาอยู่วัดรอบเนี้ยทำอะไรจิตใจเราเป็นยังไงนะไม่ได้ไปรายงานนะว่าเช้ามาไปกวาดวัดอะไรเงี้ยไปกินข้าวตอนเย็นไปอาบน้ำอะไรไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยนะจะพูดเรื่องจิตเรื่องใจล้วนๆเลยเมื่อก่อนเข้าวัดมันร่มเย็นนะหลวงพ่อเข้าวัดตอนนั้นเป็นข้าราชการ43 44อะไรเงินเดือนนิดเดียวนะไม่ได้เข้าไปแล้วทำบุญอะไรมากมายทำนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะเพราะตามกำลังเรามีแค่นั้นค่ารถไปวัดก็เยอะละครูบาอาจารย์ไม่เคยบ่นไม่เคยว่าเลยนะว่าเราไม่ได้เอาเงินไปให้ไม่สนใจสังเกตดูบางคนเอาเงินไปให้ท่าน1 ล้านแล้วท่านเฉยๆหลวงพ่อเข้าไปกราบท่านไม่ได้ถวายอะไรเท่าไหร่นะถวายอย่างมากก็200-300อะไรเงี้ยท่านไม่ได้สนใจแต่ท่านสนใจว่าเราปฏิบัติยังไงแล้วท่านจะร่าเริงใจเวลาเราส่งกันบ้านนะท่านจะร่าเริงใจมากเลยคงรู้สึกว่าไม่เหนื่อยเปล่าแล้วสอนแล้วลูกศิษย์เอาไปทำจริงๆอย่างพวกเราช่วงนี้หลวงพ่อปลื้มใจอยู่นะหลวงพ่อเห็นแล้วเกิดปีติตั้งแต่พวกเราหลายคนนะตั้งอกตั้งใจภาวนาจริงจังมากขึ้นเดินจงกรมมาแล้ว3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยเจริญสติไปเดินด้วยความมีสตินะแต่ละคนก็จิตใจมีกำลังมากขึ้นสว่างไสวมีเรี่ยวมีแรงพอจิตมันมีกำลังขันธ์มันก็แยกนะพอขันธ์แยกการแยกขันธ์เนี่ยเป็นจุดตั้งต้นของการเจริญปัญญานะพวกเราหลายคนชอบมาถามว่าเจริญปัญญาได้หรือยังตอนนี้ควรเจริญปัญญาหรือยังที่ทำอยู่นี่เจริญปัญญาหรือยังหรือจะเจริญปัญญายังไงสงสัยมากมายว่าจะเจริญปัญญายังไงควรเจริญหรือยังอะไรเงี้ยบอกสังเกตที่ตัวเองสิจิตของตัวเองตั้งมั่นหรือยังถ้าจิตยังไม่ตั้งมั่นนะเราเจริญปัญญามันก็ได้แค่คิดเอาเองอ่ะก็ฟุ้งซ่านในธรรมะไปเรื่อยๆมันสู้กิเลสไม่ได้หรอกนะเวลาจิตเราไม่มีสมาธิมากพอเราไปพิจารณาธรรมะกิเลสมันจะพาพิจารณาไปสุดท้ายมันกลายเป็นกูรู้กูเก่งเดี๋ยวนี้มีศัพท์เนี้ยกูรูอะไรก็ไม่รู้กูรู้กูเก่งอะไรมากมายเหลือเกินทั้งที่มันไม่ลดไม่ละกิเลสเลยถ้าภาวนาแล้วกิเลสไม่สะเทือนนะหรือกิเลสโตขึ้นนะผิดแน่นอนนะเมื่อเราหัดสังเกตตัวเองไปเวลาเราจะวัดความก้าวหน้าของตัวเองนะไม่ได้ไปวัดว่ารู้โน่นรู้นี่มากมายนะรู้แตกฉานพระไตรปิฎกอะไรเงี้ยเราไม่ได้วัดอย่างนั้นหรอกเราวัดว่าตอนนี้อกุศลที่เคยมีนะมันมีไหมหรือว่ามันลดละลงไปกุศลที่ไม่เคยมีมันมีไหมแล้วมันเจริญขึ้นไหมหรือกุศลที่มีอยู่เสื่อมลงไปเนี่ยเราวัดที่กุศลกับอกุศลนะความก้าวหน้าเราไม่ได้มานั่งวัดว่านั่งตอนนี้แล้วตาทิพย์เกิดตาทิพย์นั่งตอนนี้สงบสบายมีแต่ความสุขล้วนๆอะไรอย่างนั้นเอามาวัดความก้าวหน้าของการปฏิบัติไม่ได้เราต้องวัดที่ใจเรานะวัดกิเลสในใจเราแน่นะ
เนี่ยสังเกตเอาค่อยๆสังเกตไปนะการที่เราสามารถสังเกตกิเลสในใจตัวเราได้นะเรียกว่าโยนิโสมนสิการนะเราแยบคายในการพิจารณาแยบคายในการสังเกตนะถ้าเราปฏิบัติถูกอกุศลที่มีอยู่ต้องถูกละไปอกุศลใหม่จะเกิดไม่ได้นะในขณะที่เรามีสติในขณะที่เรามีสตินะกุศลที่ยังไม่มีก็จะมีขึ้นมากุศลที่มีแล้วก็จะเจริญมากขึ้นนะเราดูตรงนี้นะไม่ได้ดูว่าสงบไม่สงบนะส่วนใหญ่ชอบเอาสงบมาวัดวันนี้สงบมากเขาบอกภาวนาดีสงบมากไม่เห็นจะประหลาดอะไรเลยนะสงบนิ่งลงไปนะแล้วโมหะแทรกอยู่ข้างในนั่ง3 วัน 3 คืนก็ได้นั่งจมกิเลสอยู่เหมือนนั่งทับอุจจาระอยู่แล้วบอกว่าดีมันไม่ดีจริงหรอกนั่งสมาธิสงบนะไม่ใช่ดีหรือเลวต้องดูต่อนะที่เรานั่งอยู่แล้วกุศลเจริญไหมหรืออกุศลเจริญหลายคนที่นั่งสมาธิอกุศลเจริญนั่งแล้วก็เคลิ้มงอกแงกนะหรือเสื่องซึมอยู่ข้างในนะพอถอยจิตออกมาข้างนอกเนี่ยก็ยังซึมติดออกมาอีกนะสมาธิอย่างนั้นใช้ไม่ได้นะมันเป็นมิจฉาสมาธิทำแล้วกิเลสมากกว่าเก่าอีกนะธรรมดากิเลสก็เยอะอยู่แล้วนะพอไปหัดนั่งสมาธิผิดก็ยิ่งซึมหนักกว่าเก่าอีกเนี่ยสังเกตที่ใจของเรานะสิ่งที่เราปฏิบัติเนี่ยกุศลเจริญหรืออกุศลเจริญสังเกตเอาตัวนี้นะมันถึงจะตอบโจทย์ได้หลวงพ่อบอกตรงๆหลวงพ่อไม่ใช่คนเก่งนะไม่ใช่คนแตกฉานรอบรู้อะไรรู้ตัวว่าไม่รู้นะรู้ตัวว่าความรู้น้อยมันเริ่มต้นสมัยที่ยังไม่มีครูบาอาจารย์สอนกรรมฐานนะทำได้แค่สมถะสงบอย่างเดียวหลวงพ่อก็อ่านพระไตรปิฎกนะอ่านวินัยปิฎกกับสุตตันตปิฎกส่วนอภิธรรมปิฎกอ่านไม่รู้เรื่องขึ้นต้นกุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมาอ่านแค่นี้แล้วจบไม่รู้จะภาวนายังไงนะก็อ่านพระสูตรเป็นหลักนะอ่านแล้วอ่านอีกอยากจะดูว่าจะเริ่มต้นปฏิบัติได้ยังไงนะในพระสูตรเต็มไปด้วยการปฏิบัติมากมายหาจุดตั้งต้นไม่ได้นะพอจับจุดตั้งต้นไม่ได้การที่จะก้าวต่อไปข้างหน้ามันก็ทำไม่ได้เพราะยังตั้งต้นไม่ได้นะจนมาเจอหลวงปู่ดูลนะท่านสอนหลวงพ่อให้ดูจิตตัวเองเราก็หัดสังเกตจิตตัวเองไปทีแรกก็ดูผิดไปบังคับจิตให้นิ่งจิตก็สงบนิ่งว่างอยู่งั้น3 เดือนขึ้นไปรายงานหลวงปู่บอกผมดูจิตได้แล้วดูอยู่ได้ทั้งวันนะจิตว่างๆอยู่เนี่ยท่านบอกว่าให้ไปดูจิตไม่ได้ให้ไปแทรกแซงจิตนะที่ทำอยู่นะผิดนะให้ไปดูจิตไม่ใช่ให้ไปแต่งจิตแทรกแซงจิตให้มันนิ่งๆว่างๆจิตมีหน้าที่คิดนึกปรุงแต่งนะไปทำจนไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งผิดแล้วไปทำใหม่นะครูบาอาจารย์ยุคก่อนโหดนะสอนไม่บอกเยอะหรอกให้เราไปทำเอาเองท่านบอกว่าทำผิดนะหลวงพ่อก็มาหัดดูใหม่ท่านบอกให้ดูให้เห็นจิตจงทำญาณเห็นจิตให้เหมือนตาเห็นรูปนะคำสอนหลักๆของท่านจะมีอยู่2-3 ตัวนะอันแรกท่านบอกอย่าส่งจิตออกนอกอย่าส่งจิตออกนอกเลยคิดว่าออกไปนอกจักรวาลหรือออกไปดูอดีตดูอนาคตอะไรนะไปคิดแค่นั้นนะพอภาวนาไปเรื่อยๆรู้ว่าไม่ใช่หรอกจิตออกนอกก็คือจิตซึ่งมันไม่ตั้งมั่นมันไม่ถึงฐานนะจิตมันไหลออกไปไหลไปทางตาไปดูรูปไหลไปทางหูไหลไปทางจมูกทางลิ้นทางกายไหลไปทางใจไหลไปทางใจทำได้หลายอย่างไหลไปอดีตไหลไปอนาคตนะ
ไหลไปอยู่ที่ตัวอารมณ์กรรมฐานหรือไหลไปที่อื่นหนีไปเลยหลงไปเลยนะจิตมันพิสดารมากนะเราก็เห็นโอ้จิตมันไหลไปไหลมานะตรงที่เรารู้ทันว่าจิตมันไหลไปไหลมานะจิตมันจะไม่ไหลมันตั้งมั่นพอจิตตั้งมั่นเนี่ยเราได้สมาธิแล้วนะเนี่ยเรียนอยู่กับหลวงปู่ดูลนะแล้วก็ทำญาณเห็นจิตให้เหมือนตาเห็นรูปญาณแปลว่าปัญญาเราจะเห็นจิตใจของตัวเองนะด้วยปัญญาเหมือนที่ตาเห็นรูปตาเห็นรูปเป็นไงมีตามีรูปมีแสงสว่างมากพอนะจะจงใจหรือไม่จงใจก็ตามตาก็มองเห็นถ้าตาไม่บอดใช่ไหมแล้วเวลาเราเห็นรูปนะตาเรามองเห็นอย่างเห็นหมาวิ่งอยู่ในสนามเห็นนกบินไปมาเราไปสั่งหมาสั่งนกไม่ได้นะเราไปสั่งต้นไม้ว่าจงออกดอกมาให้เราดูไม่ได้มันมีรูปยังไงเราก็เห็นไปอย่างนั้นแหละเพราะงั้นเราเห็นจิตใจเราเหมือนตาเห็นรูปนะก็คือมีอะไรเกิดขึ้นในจิตใจเราจิตใจเราเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นนะไม่ต้องไปแต่งมันไม่ต้องไปดัดแปลงมันรู้ซื่อๆเข้าไปเลยใจเรามีราคะก็รู้ใจไม่มีราคะก็รู้ใจมีโทสะก็รู้ไม่มีโทสะก็รู้ใจมีโมหะก็รู้ไม่มีโมหะก็รู้ใจฟุ้งซ่านก็รู้ใจหดหู่ก็รู้ไปเรื่อยๆนะใจสงบก็รู้ใจได้อุปจาระก็รู้นะใจเป็นมหคตาก็รู้ใจเป็นอัปปนาก็รู้นะรู้ไปเรื่อยๆรู้เท่าที่มันเป็นนะไม่ต้องแสวงหานะเหมือนกับเรานั่งหลับตาอยู่พอลืมตาขึ้นมาเห็นรูปนะเราไม่ได้เลือกว่าจะเป็นรูปอะไรรูปนั้นจะดีหรือรูปจะไม่ดีไม่สำคัญนะเนี่ยเวลาเราดูจิตนะก็ดูเหมือนที่ตาเห็นรูปนั่นแหละคือมีอะไรปรากฏขึ้นที่จิตก็รู้ไปอย่างที่มันเป็นนะนี่ท่านมีคำหนึ่งว่าจงทำญาณเห็นจิตเห็นไหมให้เห็นด้วยญาณญาณคือปัญญานะนี่คือปัญญาเห็นอะไรเห็นไตรลักษณ์นะเพราะงั้นเวลาตาเราเห็นรูปเราก็เห็นโอ้นี่สักแต่ว่ารูปที่จริงรูปที่เราเห็นนั้นเป็นแค่สีที่ตัดกันเป็นรูปร่างอย่างนี้เท่านั้นเองลองหลับตาแล้วลืมตาขึ้นสิเราจะเห็นในสิ่งที่เราเห็นจริงๆนะก่อนที่จะแปลว่าคือรูปอะไรนะลองหลับตานะแล้วลืมตาขึ้นมาปุ๊บนะปุ๊บแรกที่ลืมตาขึ้นมาสิ่งที่เราเห็นคือสีนะแล้วสีมันตัดกันเป็นรูปร่างนี้เราค่อยแปลความหมายสัญญาจะค่อยเข้าไปแปลความหมายโอ้นี่คนนี่หมานี่คนผู้หญิงนี่คนผู้ชายผู้หญิงคนนี้สวยผู้หญิงคนนี้ไม่สวยเนี่ยมันปรุงต่อแล้วนะงั้นแค่ตาเห็นรูปนะรูปเป็นไงก็รู้ไปงั้นนะแล้วมีญาณเห็นเหมือนตาเห็นรูปก็คือเห็นไตรลักษณ์เวลาเห็นรูปนะก็เห็นเป็นไตรลักษณ์ได้ยินเสียงก็เห็นไตรลักษณ์ได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสก็เป็นไตรลักษณ์นะรู้จิตรู้ใจตัวเองก็ดูในมุมของความเป็นไตรลักษณ์ไม่ใช่ดูให้สงบแต่ดูความเป็นไตรลักษณ์ให้ได้อย่างความสุขเกิดขึ้นเนี่ยเรารู้ว่าจิตมีความสุขรู้ไปสบายๆบางทีความสุขก็อยู่ยาวมากเลยนะรู้ไปก็ยังมีแต่ความสุขนะอย่างจิตที่เราทรงสมาธิอยู่เนี่ยมันมีความสุขมันไม่ใช่อกุศลนะความสุขที่เกิดร่วมกับจิตที่เป็นกุศลเนี่ยอยู่ยาวได้เลยอยู่ดูนานนะแต่ถ้าเป็นความสุขที่เกิดจากอกุศลเกิดกับโลภะนะอันเนี้ยทันทีที่เรามีสติรู้โลภะที่เกิดขึ้นรู้ความโลภที่เกิดขึ้นนะความโลภดับนะความสุขอันนั้นก็ดับไปด้วยนะเวลามีความทุกข์เกิดขึ้นในใจมันเกิดร่วมกับโทสะเสมอความทุกข์นะความทุกข์ในใจเกิดร่วมกับโทสะเสมอถ้าเรารู้ว่าตอนนี้ใจเรามีโทสะดับความทุกข์นั้นก็ดับนะมันอัตโนมัตินะเนี่ยเราค่อยๆเรียนค่อยๆรู้ไปโอ้จิตจะสุขหรือจิตจะทุกข์จิตจะดีหรือจิตจะชั่วเราก็เลือกไม่ได้นะเมื่อสุขแล้วทุกข์แล้วดีแล้วชั่วแล้วเราก็สั่งไม่ได้มีความสุขเราสั่งให้อยู่นานๆก็ไม่ได้มีความทุกข์สั่งให้หายไปเร็วๆก็ไม่ได้นะ
ใจเป็นกุศลสั่งให้กุศลเกิดบ่อยๆก็ไม่ได้เกิดแล้วให้อยู่ตลอดก็ไม่ได้เนี่ยคอยรู้คอยดูไปใจเป็นอกุศลรู้ว่าเป็นอกุศลมันก็ดับบางคนสงสัยเป็นอกุศลรู้ว่าเป็นอกุศลทำไมไม่ดับสักทีอันนั้นเพราะมีอกุศลซ้อนอกุศลอย่างใจเรามีโทสะเกิดขึ้นเราเห็นว่ามีโทสะอย่างเงี้ยแล้วใจเราไม่เป็นกลางใจเราเกลียดโทสะทีแรกเราเห็นคนคนหนึ่งเราเกลียดเขาไอ้คนคนนั้นเป็นอารมณ์ของกรรมของเป็นอารมณ์ของจิตแล้วโทสะก็เกิดขึ้นพอเราไปเห็นว่าจิตมีโทสะนะแล้วจิตเราเนี่ยไม่ชอบโทสะโทสะเนี่ยกลายเป็นอารมณ์ของจิตอีกอันหนึ่งแล้วนะเป็นคนละอันกับไอ้คนที่เราเกลียดนะคนที่เราเกลียดเป็นอารมณ์ภายนอกไอ้โทสะนี่เป็นอารมณ์ภายในที่เกิดขึ้นมาแล้วจิตเราอยากให้มันหายไปนะจิตเราไม่เป็นกลางนะมันไม่หายหรอกเพราะมันมีโทสะซ้อนโทสะไปเรื่อยๆนะคล้ายๆเราหล่อเลี้ยงโทสะไปเรื่อยๆไม่หายหรอกนะเนี่ยค่อยๆสังเกตค่อยๆเรียนรู้นะทำญาณเห็นจิตเหมือนตาเห็นรูปคอยรู้อย่างที่มันเป็นไปเรื่อยๆก็เข้าใจมันเป็นไตรลักษณ์ที่หลวงพ่อสรุปหลักการปฏิบัติไว้นะว่าถ้าเราอยากสงบนะให้น้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์เดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่องไม่ได้ให้บังคับจิตนะให้น้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์เดียวที่มีความสุขน้อมไปไม่ได้บังคับถ้าเธอดิ้นจะไปที่อื่นก็แค่รู้ว่าเธอดิ้นนะเธอไม่สงบก็ช่างเธอแค่รู้ทันว่าเธอฟุ้งซ่านแล้วก็ไปน้อมใจไปอยู่กับอารมณ์กรรมฐานนะถ้าอารมณ์นั้นให้ความสุขกับจิตใจแป๊บเดียวก็สงบแล้วเพราะความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธินะแล้วสมาธินั้นถ้ามีสติประกอบนะมันก็เป็นสัมมาสมาธิสมาธิที่ไม่ประกอบด้วยสติมันก็เป็นมิจฉาสมาธิมิจฉาสมาธิไม่ทำให้เกิดปัญญานะที่พวกเราทำส่วนใหญ่มันเป็นมิจฉาสมาธิเป็นสมาธิเพ่งจ้องเคร่งเครียดบังคับเนี่ยเป็นมิจฉาสมาธิใช้ไม่ได้จริงหรอกต้องฝึกให้ได้สัมมาสมาธิวิธีฝึกมีสองวิธีหนึ่งฝึกฌานที่ถูกต้องอันนี้ไม่สอนเพราะว่าน้อยคนที่จะทำได้ในยุคสมาธิสั้นอีกวิธีหนึ่งก็คืออาศัยสตินะรู้ทันสภาวะธรรมที่กำลังมีกำลังเป็นอย่างร่างกายเราขยับเนี่ยรู้แล้วจิตจะตื่นขึ้นมานะจิตจะทรงสัมมาสมาธิมันจะตั้งมั่นขึ้นมานะนี่ทำไมบางคนบอกรู้เรามาเห็นตั้งมั่นเลยรู้ผิดบอกให้รู้ก็ไปนั่งเพ่งนะเอาละตอนนี้ร่างกายจะเคลื่อนไหวแล้วเพ่งแล้วนะเราบอกจิตไม่ตั้งมั่นโอ้ยอยู่ใกล้ๆจะเบิดกระโหลกให้ใครสั่งใครสอนนะบอกให้รู้ไม่ใช่ให้ไปบังคับจิตนะให้รู้เฉยๆรู้สบายๆรู้ซื่อๆอย่าเจ้าเล่ห์มากนะเนี่ยถ้าเราเห็นร่างกายเคลื่อนไหวนะรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวรู้สึกถึงมีความมีอยู่ของร่างกายรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวของร่างกายมันจะไม่มีน้ำหนักเกิดขึ้นที่จิตแต่ถ้าเราไปเพ่งนะใจมันจะหนักขึ้นทันทีเลยนะมันทำผิดแล้วนะอย่างเบอร์สองเนี่ยชอบทำอย่างนี้ทำแล้วใจหนักนะต้องระวังนิดนึงหรือดูจิตดูใจนะจิตเรามีราคะรู้ว่ามีราคะแต่ถ้าเริ่มต้นก็ทำใจทื่อๆก่อนรอดูสิจิตจะมีกิเลสตัวไหนขณะนั้นจิตมีโมหะไม่ต้องพูดเรื่องว่าจะมีสติไปรู้อะไรเลยนะมีโลภะกับโมหะเกิดด้วยกันตรงที่ตั้งใจจะปฏิบัตินั่นแหละมีโลภะกับโมหะแทรกเข้ามาเรียบร้อยแล้วสติไม่เกิดนะเพราะฉะนั้นให้รู้สภาวะอย่างถ้าเป็นรูปธรรมเนี่ยรู้รูปที่กำลังเคลื่อนไหวนะถ้าเป็นนามธรรมเนี่ยความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นค่อยรู้ความรู้สึกอันนั้นอย่าไปรอดูถ้ารอดูนะใจจะทื่อๆทำผิดให้ความรู้สึกเกิดก่อนแล้วค่อยรู้
ระหว่างรู้อย่าถลำลงไปรู้แบบคนวงนอกรู้แบบผู้ไม่มีส่วนได้เสียเหมือนอย่างเราดูร่างกายก็เหมือนกันดูอย่างคนวงนอกเห็นร่างกายตัวเองเคลื่อนไหวเหมือนเห็นคนอื่นเคลื่อนไหวนะดูอย่างนั้นนะถึงจะใช้ได้ดูจิตก็นะให้ความรู้สึกเกิดแล้วค่อยรู้เวลารู้นะรู้เหมือนเห็นคนอื่นรอบโกรธหลงนะเป็นดูไปสบายๆนะรู้แล้วก็ไม่เข้าไปแทรกแซงเห็นจิตมันรอบก็ไม่ต้องไปหาทางแก้ดูสิมันเที่ยงหรือมันไม่เที่ยงดูอย่างนี้นะเห็นไหมรอบมันก็เกิดเองมันอยู่ชั่วคราวแล้วมันก็ดับเองเนี่ยดูอย่างนี้นะถึงจะเรียกว่าดูเป็นนี่เรียกว่ามีญาณเห็นจิตเหมือนตาเห็นรูปนะคือเห็นจิตมันทำงานไปนะง่ายๆนะค่อยๆฝึกไปแรกๆก็ยากทุกคนแหละทำไปแล้วก็ง่ายถึงจุดหนึ่งที่สติอัตโนมัติเกิดสมาธิอัตโนมัติเกิดปัญญาอัตโนมัติเกิดเราจะพบว่าเราไม่ต้องทำอะไรนะจิตมันจะพัฒนาของมันเองก็ตาเห็นรูปเนี่ยนะเกิดยินดียินร้ายขึ้นที่จิตรู้ทันเลยนะก็เห็นรูปก็เป็นของข้างนอกไม่ใช่เรานะตาที่ไปเห็นรูปนะเราก็สั่งไม่ได้ไม่อยู่ในอำนาจบังคับว่าจงเห็นแต่สิ่งที่ดีนะสั่งไม่ได้พอเห็นแล้วเกิดสุขเกิดทุกข์เราเลือกไม่ได้ว่าจะเกิดสุขหรือทุกข์นะแล้วจะเกิดกุศลหรืออกุศลเราก็ยังเลือกไม่ได้เลยนะอย่างบางคนอยู่ๆจิตมันด่าครูบาอาจารย์นะจิตมันว่าครูบาอาจารย์เฉยเลยขึ้นมานะไม่ต้องตกใจนะเพราะเราไม่ได้เจตนาเป็นกรรมเล็กน้อยนะแต่ถ้าเราเจตนาด่าครูบาอาจารย์อันนี้กรรมหนักนะด่าพระพุทธเจ้าก็มีนะบางคนนั่งอยู่โอ้ยพุทธเจ้ามีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะตรัสรู้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ยใจอย่างนี้นะใจมันเป็นอกุศลนะมันค่อนข้างจะไปปรามาสเลยถ้าใจมันเป็นเองไม่มีเจตนานะเป็นกรรมเล็กน้อยนะแต่ถ้าเราเจตนาก็เป็นกรรมหนักนะบางทีเราโมโหพ่อแม่ใครเคยโมโหพ่อแม่ไหมยกมือสิพวกที่ไม่ยกคือพวกมุสานะมันก็โมโหกันทุกคนแหละนะมันก็ต้องมีบ้างแหละใช่ไหมโอ้ยซื้อของเล่นสวยๆให้น้องไม่ซื้อให้เรากระจอกซื้ออมยิ้มให้อันเดียวให้นั่นได้ตุ๊กตาตัวหนึ่งอะไรเงี้ยไม่พอใจอย่างเงี้ยนะยกตัวอย่างทำไมพี่เรานะถึงปีมันก็ได้ชุดนักเรียนใหม่ของเราถึงปีได้ชุดนักเรียนของรุ่นพี่ของพี่อะไรเงี้ยไม่เคยได้ใหม่เลยนะอิจฉาอะไรเงี้ยนะไม่พอใจพ่อแม่ไม่ยุติธรรมนะใครเคยเป็นไหมหลวงพ่อไม่เป็นนะเพราะหลวงพ่อใช้ตัวแรกทุกทีเนี่ยอย่างเนี้ยถ้าใจมันรู้สึกเองนะไม่เป็นไรนะเล็กน้อยแต่ถ้าเราจงใจจริงจังในการปรามาสพ่อแม่บาปหนักนะเดี๋ยวนี้มีแปลกๆนะเห็นข่าวมีการเซ็นสัญญากับพ่อเลิกเป็นพ่อเป็นลูกกันเห็นข่าวไหมเห็นข่าวอย่าดูแค่ข่าวแล้วก็บอกไอ้ลูกอกตัญญูนะต้องดูข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนจะตัดสินพ่ออาจจะเหลือวิสัยจริงๆก็ได้นะพ่อเป็นคนท้าบอกว่าให้เลิกกันนะท้า100 ครั้งนะลูกบอกเลิกก็เลิกแต่ว่ามันก็ไม่ได้เลิกจริงมันก็ให้ตังค์ไปมันก็คอยแอบดูซิจะตาแก่นี่จะฤทธิ์เดชแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราฟังเพลินๆลูกชั่วไปอย่างนั้นเลยจริงบางทีพ่อแม่ก็ชั่วเหมือนกันนะโอ๊ยทำไมสะใจหลายคนอ่ะพวกนี้คิดร้ายกับพ่อแม่ หรือเรื่องตาแย้มทิดแย้มเรียกอะไรเรียกคุณแย้มเรียกทิดยังไม่ได้นะทิดแย้มยังไม่มีคำตัดสินนะทั้งทางโลกทั้งทางธรรมทางธรรมยังไม่มีสอบอธิกรณ์ทางโลกศาลยังไม่ตัดสินเราผู้พิพากษาทั้งหลายอย่าเพิ่งตัดสินนะ
ส่วนจะนับถือไม่นับถือห้ามกันไม่ได้ในบริบทที่เรารู้ตอนนี้เราก็คิดว่าไม่ถูกอ่ะคิดว่าผิดแน่แต่วางใจเป็นกลางนะไม่งั้นมันก็เคยมีพระถูกใส่ร้ายอะไรนี่ก็มีแล้วก็พระไม่ดีจริงก็มีทั้งสองแบบอ่ะนี่ถ้าเราข้อมูลเราไม่ครบอย่างตำรวจเขามีข้อมูลเยอะเขาเชื่อแต่เขาก็ยังชี้ขาดไม่ได้ก็ต้องรอให้ศาลชี้นี่ทำไมสงฆ์ไม่สอบอธิกรณ์สงฆ์ก็รอถ้าศาลตัดสินว่าผิดนั่นก็คือปาราชิกเลยนะไม่ต้องสอบอธิกรณ์นะแต่ถ้าศาลบอกไม่ผิดก็อาจจะมาสอบว่าผิดวินัยข้อไหนบ้างนะแล้วดูเจตนาเห็นจิตที่หนีไปทำงานไหมใครรู้สึกไหมจิตมันไหลไปคิดนะใครเคยเห็นจิตมันไหลไปบ้างยกมือซิเก่งที่จริงจิตไม่ได้ไหลหรอกจิตผู้รู้อยู่นี่นะแล้วพอมีสิ่งเร้าเกิดขึ้นจิตผู้รู้มันดับนะมันเกิดจิตที่ไปรู้รูปแทนพอจิตไปรู้รูปอยู่ชั่วขณะมันดับมันเกิดจิตที่ตีค่าตีความแต่ก่อนจะมาตีความนี่มีจิตอีกตั้งหลายตัวนะส่งทอดกันมาทำหน้าที่นะตีความเสร็จว่านี่คือนี่ไม่ดีนี่นะให้ค่านะทีแรกแปลความหมายก่อนของรูปที่เห็นพอแปลความหมายได้ก็เริ่มให้ค่าพอให้ค่าแล้วจิตถึงเกิดกุศลหรืออกุศลนะมีกระบวนการนะจิตไม่ได้มีดวงเดียวนะไม่ใช่อยู่จิตผู้รู้อยู่นี่แล้วก็วิ่งไปรู้รูปแล้วก็วิ่งกลับมาเป็นผู้รู้วิ่งไปฟังเสียงแล้วก็วิ่งกลับมาวิ่งไปดมกลิ่นแล้วก็วิ่งกลับมาอะไรเงี้ยนะจิตไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกจิตเกิดที่ไหนจิตก็ดับที่นั่นแหละนะจิตเกิดที่ไหนมันก็ดับที่นั่นแหละแต่ว่าเราเห็นจิตมีดวงเดียวกำลังของสติและสัมมาสมาธิของเรายังไม่แข็งแรงพอถ้าสติกับสัมมาสมาธิแข็งแรงพอเราก็จะเห็นจิตผู้รู้เกิดแล้วก็ดับจิตผู้คิดเกิดแล้วก็ดับจิตที่ไปดูรูปเกิดแล้วก็ดับจิตที่ไปฟังเสียงไปดมกลิ่นลิ้มรสรู้สัมผัสทางกายเกิดแล้วก็ดับจิตทุกชนิดเกิดแล้วดับจิตไม่ได้มีดวงเดียวนะดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปทั้งวันทั้งคืนนะจะเห็นต่อกันนะแต่ตอนนี้เห็นจิตไหลไปไหลมาเอาแค่นี้ก่อนรู้เท่าที่เรารู้ได้ตรงที่เราเห็นจิตไหลไปนะจิตที่ไหลมันจะดับจิตผู้รู้จะเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ไหลใหม่รู้ใหม่ไหลใหม่รู้ใหม่ไม่ต้องไปดอจรอดัดจริตว่าจิตนี้ดวงหนึ่งนี้ดวงหนึ่งนะคิดเอาเองนั้นไม่ได้กินหรอกเห็นแค่ไหนรู้แค่ไหนเอาแค่นั้นเห็นจิตไหลไปไหลมาได้ดีวิเศษมากแล้วไหลไปทางตารู้แล้วพอรู้ทันมันก็ดับมาเกิดจิตผู้รู้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าจิตกลับมาจากตาเข้ามาอยู่ที่ฐานของมันเดี๋ยวก็วิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออกเนี่ยมันจะคล้ายๆมันมีฐานที่มันอยู่นะตอนนี้รู้สึกอย่างนี้ไม่เป็นไรนะมันเป็นความตั้งมั่นเป็นความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่นะความรู้สึกตัวเป็นจุดตั้งต้นของการปฏิบัตินะเมื่อก่อนที่หลวงพ่อบอกไปอ่านพระไตรปิฎกอยากหาจุดตั้งต้นนะหาไม่เจอไม่รู้จะเริ่มยังไงธรรมะมีเยอะเหลือเกินมาเรียนกับหลวงปู่ดูลแล้วได้ความตั้งมั่นของจิตคือจิตที่มันรู้เนื้อรู้ตัวอยู่เนี่ยจิตที่มันไม่หลงไม่ไหลโดยที่เราไม่ได้บังคับนั่นแหละจิตอย่างนั้นแหละมันตั้งมั่นตัวนี้เป็นจุดตั้งต้นของการที่จะละกิเลสนะเพราะต่อไปเราจะเห็นนะทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาสู่ความรับรู้ของจิตเกิดขึ้นแล้วดับทั้งสิ้นสิ่งทั้งหลายจะมาหรือสิ่งทั้งหลายจะไปเราเลือกไม่ได้บังคับไม่ได้นะมีแต่ของที่เกิดดับมีแต่ของบังคับไม่ได้จิตเป็นแค่คนเห็นนะ
ทีแรกเราจะเห็นร่างกายก่อนหยาบที่สุดนะเห็นร่างกายเป็นของถูกรู้อย่างพวกเรานั่งเนี้ยก็เห็นร่างกายที่นั่งอยู่เนี่ยมันของถูกรู้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานะพอดูได้ละเอียดขึ้นมันก็เห็นความเจ็บปวดในร่างกายมันปวดมันเมื่อยมันคันนะมันเกิดขึ้นในร่างกายนะเราก็จะเห็นในความปวดเมื่อยในร่างกายเป็นของถูกรู้แล้วมันก็ไม่ใช่ร่างกายนะเป็นอีกขันธ์หนึ่งที่แทรกอยู่ในร่างกายพอมีร่างกายมันเจ็บมันปวดขึ้นมานะใจเราก็มีความทุกข์เกิดขึ้นเนี่ยขยับจากเวทนาทางกายเข้ามาสู่เวทนาทางใจมันละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆนะพอเข้ามาที่เวทนาทางใจเราก็เห็นนะโอ้เวลาร่างกายเป็นทุกข์นะใจมันก็พลอยทุกข์ด้วยเนี่ยเห็นไงเวลาร่างกายมันมีความสุขนะใจก็พลอยมีความสุขด้วยเราเห็นนะความสุขของร่างกายกับความสุขของจิตใจก็คนละอันกันนะแล้วความสุขของจิตใจไม่ใช่ร่างกายไม่ใช่ความสุขของร่างกายแล้วก็ไม่ใช่จิตเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้านี้พอมีความสุขความทุกข์ในจิตใจเกิดขึ้นนะถ้ามีความสุขมันก็ยินดีพอใจมีความทุกข์มันก็ไม่พอใจไม่ชอบนะพอใจก็มีราคะไม่พอใจก็มีโทสะบางทีก็เผลอหลงไปจับอารมณ์ได้ไม่ชัดเจนก็เป็นโมหะนะเราก็เห็นจิตเรานี้นะกระทบอารมณ์แล้วกระทบนี่เลือกไม่ได้พอกระทบปุ๊บเกิดสุขหรือทุกข์ในจิตใจเราก็เลือกไม่ได้นะเพราะมันมีกิเลสแทรกเรารู้ทันกิเลสเราเห็นว่ากิเลสนะมันมาแล้วมันก็ไปกิเลสทุกอย่างไม่เที่ยงเหมือนกันแล้วก็เป็นอนัตตาเราไม่ได้เชิญเลยโทสะมันก็มาเราห้ามว่าอย่าเกิดราคะนะเห็นผู้หญิงสวยก็อย่าเกิดราคะนะมันก็มาเนี่ยมันเริ่มตรงจุดที่เห็นว่ามันเป็นไตรลักษณ์นะในส่วนเราก็จะเห็นนะตัวรูปคือร่างกายตัวเวทนาทางกายเวทนาทางใจตัวกุศลอกุศลที่เกิดขึ้นในใจนะล้วนแต่เป็นของถูกรู้ถูกดูทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่จิตเป็นคนเห็นนะภาวนาตรงนี้เราจะเข้ามาใกล้จิตแล้วนะจากขันธ์ห้าจากของหยาบเข้ามาสู่ความละเอียดที่สุดก็คือตัวจิตตัวนี้คือวิญญาณขันธ์จิตตัวนี้ออกรับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเรียกวิญญาณนะวิญญาณทั้ง6ตัววิญญาณทางใจทางตาหูจมูกลิ้นกายนะคำว่าวิญญาณกับคำว่าจิตนั้นก็อันเดียวกันแหละแต่เรียกว่าวิญญาณแปลว่าความอย่างรู้อารมณ์นะมันออกไปอย่างรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วถ้าเราสติดีสมาธิเราดีจิตเราตั้งมั่นเราจะเห็นว่าวิญญาณทางตาไม่เที่ยงวิญญาณทางใจที่เป็นจิตผู้รู้อยู่ก็ไม่เที่ยงนะมีจิตผู้รู้อยู่จิตตั้งมั่นอยู่นะแล้วมันออกไปทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายใช่ไหมมันออกเราเลือกไม่ได้เราเลือกไม่ได้กระทั่งว่าต่อไปนี้เราจะเห็นรูปหรือต่อไปนี้เราจะฟังเสียงเลือกไม่ได้นะจิตมันเป็นไปเองนะเนี่ยดูไปเรื่อยๆมันเป็นอนัตตาปะเราสั่งไม่ได้สักอย่างเลยจิตจะไปรู้รูปหรือจิตจะไปฟังเสียงหรือจิตจะไปดมกลิ่นเนี้ยเลือกไม่ได้นะอย่างบางทีจิตเราหลงอยู่ในโลกของความคิดภายในเนี้ยคนเดินผ่านหน้าเรานะรู้สึกมีอะไรแปลกๆท่านนะแต่จิตไม่สนใจเราไม่รู้ว่าใครมานะไม่รู้ว่าใครเดินมาเพราะจิตมันไม่สนใจจิตมันมัวเพลินอยู่ในโลกภายในนะจิตรู้อารมณ์ได้ครั้งละอย่างเดียวนะเมื่อมันรู้อารมณ์เผลอๆอยู่ข้างในแล้วมันก็ไม่ออกไปดูรูปไม่ออกไปฟังเสียงนะเนี่ยเราจะเห็นนะจิตเกิดแล้วดับจิตผู้รู้เกิดแล้วก็ดับจิตที่ไปดูเกิดแล้วดับจิตที่ไปฟังเกิดแล้วดับในที่สุดก็แจ่มแจ้งขึ้นมาจิตนี้ไม่ใช่ตัวเรานะเนี่ยขันธ์ห้าทั้งหมดเลยไม่เป็นเราถ้ากำลังของเราแก่กล้าพอนะเราตัดเข้ามาที่จิตเลยนะถ้ากำลังยังไม่พอเราก็มาดูจิตสังขารนะสิ่งที่ปรุงแต่งจิตเราเห็นว่าโลภโกรธหลงเกิดให้คอยรู้ไปแล้วเราก็เห็นนี่โลภโกรธหลงไม่ใช่จิตหรอกจิตเป็นคนรู้และคนรู้เนี่ยเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็หลงนะจะเห็นอย่างนี้นะสุดท้ายจะเห็นนะจิตก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์
ถ้าสามารถเห็นว่าจิตเป็นไตรลักษณ์ได้นะเราใกล้โอกาสสูงนะที่จะได้มรรคผลในชีวิตนี้ละเพราะสิ่งที่เห็นว่าเป็นไตรลักษณ์ยากที่สุดนะก็คือจิตของเรานั่นเองไม่ใช่ร่างกายคนนอกศาสนานะเขาเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราได้นะแต่มีแต่คนที่เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าปฏิบัติกรรมฐานมาอย่างดีถึงจะเห็นว่าจิตก็ไม่ใช่เราคนศาสนาอื่นจิตเป็นของตัวเราทั้งหมดเลยนะแล้วจิตของเขาเนี่ยเที่ยงเป็นอมตะงั้นจิตของเขานะเขาทำความดีไปแล้วพอเขาตายนะจิตของเขาก็ไปอยู่กับพระเจ้าอะไรเงี้ยเห็นไหมจิตของเขาเป็นอมตะนะจิตเขาไม่ตายในขณะที่ในความเป็นจริงแล้วจิตเกิดดับตลอดเวลาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเลือกไม่ได้บังคับไม่ได้ถ้าเรียนมาถึงตรงนี้แล้วจะรู้เลยไม่มีตรงไหนเลยในขันธ์ห้าที่เรียกว่าตัวเราไม่มีตัวเราในขันธ์ห้าไม่มีตัวเรานอกเหนือจากขันธ์ห้าไม่มีตัวเราที่ไหนเลยเมื่อไม่มีตัวเรานะมันก็ไม่มีที่รองรับความทุกข์ทางใจนะส่วนร่างกายเนี่ยมันมีวิบากมันก็เจ็บไข้ได้ป่วยมันต้องแก่มันต้องเจ็บมันต้องตายเป็นผลของกรรมเก่าที่ส่งผลมาแต่กรรมเก่านั้นนะไม่สามารถส่งผลเข้ามาถึงจิตได้นะถ้าจิตเราฝึกดีพอนะมันจะความยังสมมติว่าอยู่ๆแล้วล้มละลายนะมีวิบากล้มละลายไปนะคนที่ไม่ได้ฝึกก็เศร้าหมองลำบากทางร่างกายแล้วยังลำบากทางจิตใจแต่ลูกศิษย์พระพุทธเจ้านะความทุกข์เนี่ยเข้าถึงเฉพาะร่างกายแต่เข้าไม่ถึงจิตใจนะถ้าเราฝึกได้ดีพอนะงั้นสิ่งที่ศาสนาพุทธสอนเรานะก็คือเราจะอยู่โดยที่ไม่มีความทุกข์นะฝึกไปเรื่อยแล้วเราจะทุกข์น้อยลงน้อยลงยากไหมยากแต่ว่าถ้าทำไปตามลำดับนะไม่ยากเรียนด็อกเตอร์ยากไหมถ้าเรียนมาตั้งแต่ป .1 ไม่ยากหรอกนะสอบมันไปเรื่อยๆภาวนานี่ก็เหมือนกันแรกๆโอ้ฟังที่หลวงพ่อพูดทำไมมันยากจังนะไปเรียนป .1 ก่อนป .1 ทำไงไปเดินจงกรมด้วยความมีสติวันละ3 ชั่วโมงก่อนนะแล้วค่อยว่ากันใหม่มีสติสิเคลื่อนไหวไปอย่าไปเพ่งนะแล้วก็บางคนเจ้าเล่ห์นะวิธีให้ผ่าน3 ชั่วโมงคือทำใจให้เคลิ้มเลื่อนลอยหรือคิดอะไรเพลินๆไปนะเดินดูนาฬิกา3 ชั่วโมงปฏิบัติเสร็จแล้วโอ้ยมันหลอกกระทั่งตัวเองนั่งสมาธิหลายชั่วโมงแล้วนั่งเคลิ้มไม่มีสติไม่ได้ปฏิบัตินะเมื่อก่อนหลวงพ่อเคยไปที่วัดแห่งหนึ่งนะวัดของหลวงพ่อกิ่มสมัยนั้นแต่ท่านสิ้นไปใหม่ๆอยู่ที่วัดป่าดงคูนะวันนั้นภาวนาเข้มแข็งมากนะสมัยที่หลวงพ่อกิ่มยังอยู่รุ่นหลังๆท่านก็ยังรักษาข้อวัดหลังๆเนี่ยหมายถึงเมื่อสัก20 ปีก่อนนะหลวงพ่อไม่ได้เข้าไปดูนานแล้วนะเพราะท่านก็ยังภาวนากันเข้มแข็งคือภาวนาตั้งแต่ตอนเย็นนะตอนเย็นนะเวลา6 โมงเนี่ยถึง5 ทุ่มนั่งนะนั่งรวดเดียว5 ชั่วโมงก่อนพอถึง5 ทุ่มพักผ่อนตี 3เคาะระฆังมานั่งสมาธิจนสว่างแล้วพระออกบิณฑบาตเราโอ้ยฝึกเยี่ยมจังเลยเรานะนั่งซะเมื่อยแล้วเมื่อยอีกนะปวดแล้วปวดอีกพระทำไมท่านนั่งกันสบายนั่งกันได้แอบลืมตาดูซิท่านนั่งกันอีท่าไหนวะทำไมนั่งเก่งนั่งอย่างนี้ว่าอย่างนี้เราก็นั่งได้ นั่งหลับเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไงนะท่านอาจจะเก่งๆกันแล้วก็ได้ยุคนั้นยังเป็นพระหนุ่มเนนน้อยกันนะยังอินทรีย์ไม่แข็งทุกวันนี้อาจจะเก่งแล้วก็ได้ของอย่างนี้ประมาทกันไม่ได้แล้วงั้นไปเดินจงกรมไปนั่งสมาธิไม่นั่งนะ
แล้วก็อย่าไปเคร่งเครียดทำไปถือว่าเรากำลังปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้านะแล้วต่อไปฝึกนะจิตหลงไปรู้หลงไปรู้ทำกรรมฐานแล้วจิตหลงแล้วรู้นะจิตเราจะตั้งมั่นขึ้นมาถ้าจิตมีกำลังแล้วขันธ์ไม่ได้แยกขันธ์แยกได้แล้วจะเห็นนะแต่ละขันธ์ตกอยู่ใต้ใจรักนะค่อยๆมันจะค่อยๆรู้เท่าทันของหยาบเข้าสู่ความละเอียดในส่วนจะเห็นจิตเป็นไตรลักษณ์ก็รู้ตรงนี้ได้ก็เข้าใจธรรมะได้แล้วเบอร์หนึ่งดีนะตั้งใจภาวนาดีเบอร์หนึ่งฝึกมีสติอยู่กับกายเวทนาจิตตั้งแต่ตื่นจนถึงตอนใกล้หลับในทุกกิจกรรมเดือนที่ผ่านมาเดินจงกรมเริ่มเห็นเป็นโครงกระดูกเดินและไม่กี่วันที่ผ่านมาเห็นเป็นเหมือนศพเดินตอนนั่งสมาธิจะนั่งฟังเสียงลมหายใจเพื่อลดการเพ่งมีอึดอัดช่วงลมหายใจสั้นขอคำแนะนำในจุดที่ต้องปรับปรุงเพื่อให้อยู่ในเส้นทางพระนิพพานครับลมสั้นเราอึดอัดนะเพราะเราไปพยายามทำให้มันสั้นนะถ้าเราหายใจไปแล้วจิตจะสงบเนี่ยมันสั้นเองไม่อึดอัดนะสบายนะก็มีตรงนี้แหละที่พลาดอยู่ทำสติทำไปเรื่อยๆดีขันธ์แยกได้นะดีจิตมันเป็นเราดูเห็นไหมจิตมันยังเป็นตัวเราอยู่นะเรียนรู้ไปเรื่อยถ้าจิตมันมีกำลังอย่างนี้นะก็เห็นให้จิตเกิดดับตลอดเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิดเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็หลงไปดูอะไรเงี้ยสังเกตไปเรื่อยๆนะถ้าตอนไหนแรงตกก็มารู้ร่างกายไปเห็นร่างกายไม่ใช่ตัวเราอะไรเงี้ยนะตัวนี้เห็นอยู่แล้วถ้าตรงนี้ดูแล้วก็ยังเหน็ดเหนื่อยทำความสงบเข้ามาเวลาทำความสงบอย่าพยายามทำให้สงบหายใจยาวรู้หายใจยาวพอจิตเริ่มสงบมันสั้นเองนะมันจะไม่อึดอัดนะพอทำความสงบพอสมควรแล้วก็ออกดูกายดูอะไรไปดีเบอร์สองยังคิดเยอะอยู่เบอร์สองมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมดีขึ้นใช้กายเป็นฐานเวลามีผัสสะมากระทบสติรู้ทันเห็นการกระเพื่อมของใจแต่บางครั้งก็เข้าไปประคองบ้างขอหลวงปู่ให้คำแนะนำเพิ่มครับทำได้ดีแล้วล่ะทำอีกนะแต่ขณะนี้จิตไม่เป็นธรรมชาติธรรมดารู้สึกไหมเห็นไหมมันแน่นๆถ้าเมื่อไหร่เราภาวนาแล้วจิตเราแน่นนะแสดงว่าเราเข้าไปบังคับแล้วเรามีความอยากเกิดขึ้นอยากดีอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดีอะไรนะแสมจะแน่นๆนะแต่แรกๆแน่นทุกคนอ่ะไม่ต้องตกใจแล้วค่อยๆเรียนค่อยๆรู้ไปนะจะค่อยคลายออกไม่ต้องพยายามคลายนะมันคลายเองแหละเหมือนที่ไม่ต้องพยายามทำให้ลมหายใจสั้นนะถึงจุดมันสั้นเองแหละสังเกตไหมเรายังรักษาจิตอยู่นี่มีตัวหนึ่งนิ่งอยู่นะไอ้ที่ผิดคือไอ้ตัวนี้แหละเราไปประคองไอ้ตัวนี้ไว้ให้รู้ว่าประคองไม่ต้องแก้ถ้าพยายามแก้นะยิ่งฟุ้งซ่านหนักเข้าไปอีกจุดอ่อนของเบอร์สองคิดมากไปรู้สึกเอาไม่คิดเอานะเป็นจุดอ่อนเลยนะช่างคิดเบอร์สามเห็นไหมคิดไม่เลิกเห็นไหมเบอร์สองเอาไงดีนี่เบอร์สามใช้ปัญญานำสมาธิในรูปแบบนั่งสมาธิหายใจเข้าพุทออกโทถ้าฟุ้งมากจะบริกรรมพุทโธที
ถ้าจมอยู่กับวิภวะตัณหาจะเจริญเมตตาหากดูจิตได้จะดูจิตถ้าจิตไม่เด่นจะดูกาย เมื่อตั้งมั่นเห็นกายเป็นอนิจจังอนัตตาเห็นจิตเป็นอนัตตาคิดว่ายังมีกำลังสมาธิไม่พอขอการบ้านครับทำถูกแล้วนะแล้วสมาธิก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆทุกวันนะเหมือนเราชาร์จแบตนะต้องชาร์จไปเรื่อยๆนานๆชาร์จทีแบตหมดไม่ไหวทำดีแล้วล่ะแต่ตอนนี้จิตไม่เข้าฐานดูออกไหมดีเก่งเห็นไหมหลวงพ่อไม่ได้บอกเลยนะว่าตอนนี้จิตไม่เข้าฐานเห็นไหมนะตัวนี้ยังตัดสินไม่ได้นะว่าเก่งหรือไม่เก่งถ้าจิตไม่เข้าฐานแล้วไม่รู้อันนี้ไม่ได้เรื่องถ้าจิตไม่เข้าฐานรู้ว่าไม่เข้าฐานดีนะจิตฟุ้งซ่านออกไปรู้ว่าฟุ้งซ่านดีเบอร์ 3จิตหลงคิดทราบไหมต้องอย่างนี้นะเก่งสังเกตไหมตรงที่รู้ว่าหลงคิดนะใจมันตื่นขึ้นมาสว่างวับขึ้นมานิดหนึ่งอาจจะไม่เห็นในความสว่างหรอกแต่มันสดชื่นมันตื่นนะเมื่อหลงแล้วรู้ดีนะดีกว่ากลัวหลงแล้วรักษาไว้นี่ต้องรักษาเบอร์ 4เบอร์ 4เห็นสภาวะที่ละเอียดเช่นเห็นจิตไหวก่อนเกิดโทสะหรือได้ยินเสียงมากระทบก็เห็นจิตขยับพอเห็นแล้วจิตก็กลับมาตั้งมั่นทันทีเห็นจิตกับเวทนาแยกส่วนเห็นร่างกายอยู่ห่างออกไปเคยเห็นภาพตรงหน้าแยกเป็นท่อนๆเหมือนฟิล์มหนังเป็นฉากๆต่อกันเร็วๆมีรถฝ่าไฟแดงจะมาชนสติตั้งขึ้นอัตโนมัติเห็นเป็นภาพสโลโมชั่นขอการบ้านครับถูกแล้วล่ะนะทำไปทำสม่ำเสมอนะไม่รีบร้อนนะไม่ต้องจงใจเยอะค่อยๆสะสมของเราไปเหมือนเรากินข้าวรีบกินนะเดี๋ยวก็ติดคอค่อยๆกินไปเคี้ยวสบายๆกินไปเลยเดี๋ยวก็อิ่มเองนะใจมันยังรีบร้อนจะเอาให้ได้ นะเดี๋ยวก็สำลักแล้วเนาะไม่ดีค่อยๆกินไปรู้สึกไปภาวนาเก่งนะดีแต่มันอยากได้ผลเร็วๆนะเบอร์ 5สวดมนต์เจริญสมถะวิปัสสนาดูพองยุบมีสมาธิสติตั้งมั่นตามรู้สภาวะธรรมที่ปรากฏสักแต่รู้เห็นรูปนามเกิดดับบังคับไม่ได้กายแยกจากจิตกายทุกข์ใจไม่ทุกข์วางเฉยเป็นกลางเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในชีวิตประจำวันจิตรับรู้สภาวะธรรมได้ไวรู้สึกขันแตกดับกระเพื่อมยวบยาบแต่จิตวางเฉยไม่ยินดียินร้ายสภาวะที่ปรากฏให้เห็นปกติหรือไม่คะปกตินะเห็นอย่างที่มันเป็นนั่นแหละจุดสำคัญมันอยู่ที่จิตของเราเองเวลาเราเห็นสภาวะเนี่ยจิตเราตั้งมั่นไหมหรือจิตเราไหลไปที่สภาวะถ้าจิตมันไหลไปนะปัญญาตัวจริงมันไม่เกิดนะมรรคมันไม่เกิดนะจิตมันต้องตั้งมั่นจริงๆเห็นสภาวะเกิดดับไปเหมือนเห็นอยู่ห่างๆนะใจเราสบายๆโดยที่เราไม่รักษาไว้จิตตรงนี้ไม่ธรรมดาดูออกไหมจิตขณะนี้ยังไม่ธรรมดาดูออกไหมเรายังบังคับอยู่รู้สึกไหมนะเราไปทำให้มันจะคอยนิ่งอยู่อย่างนี้เรื่อยๆนิ่งเห็นโน้นเกิดดับนะแต่ตัวนี้มันนิ่งๆอยู่เมื่อกี้สงสัย1 แวบรู้สึกไหม
นะเห็นไหมตรงที่สงสัยรู้ว่าสงสัยนะจิตมันตื่นขึ้นเวลาที่มันตื่นขึ้นรู้สึกไหมมันโล่งนะมันจะไม่มีน้ำหนักหรอกแต่ถ้าเราจงใจรักษาไว้มันจะมีน้ำหนักขึ้นมาแต่แรกๆมันก็จงใจทุกคนนะก็เรียนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันค่อยเข้าใจมากขึ้นก็ค่อยๆวางนะดีแล้วล่ะค่อยๆทำไปจะสังเกตใจของเรานะถ้าใจเราหนักขึ้นมาแสดงว่าเราโลภแล้วเห็นได้ดีอยู่เห็นได้ละเอียดอยู่แต่จิตมันออกนอกรู้สึกไหมขณะนี้จิตมันไม่ได้เข้าฐานนะลองหายใจให้หลวงพ่อดูซิหายใจเห็นร่างกายหายใจไปด้วยใจธรรมดาทำไปเห็นสบายๆเวลาเห็นเนี่ยจิตมันยังไหลเข้าไปดูอยู่ยิ้มหวานสิไปรู้สึกที่กายบ่อยๆนะร่างกายขยับขยื่นรู้สึกสบายๆอย่าให้จิตมันไหลเข้าไปถ้าจิตมันไหลเข้าไปที่กายก็รู้ทันไหลไปที่เวทนาก็รู้ทันไหลไปอยู่กับสังขารก็รู้ทันคอยรู้ทันจิตที่ไหลไปไหลมาบ่อยๆนะแล้วมันจะเข้าฐานจริงๆตอนนี้มันไม่ยอมเข้าฐานมันออกไปเดินปัญญาอยู่วงรอบๆนั้นเบอร์ 6ตื่นมาสวดมนต์ทำวัดเช้าทุกวันในรูปแบบใช้การเดินจงกรมรูปเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูสลับนั่งสมาธิดูร่างกายหายใจเพิ่มเวลาทำในรูปแบบจาก1 ชั่วโมงเป็น3 ชั่วโมงระหว่างวันเห็นร่างกายเคลื่อนไหวหรือร่างกายหายใจจิตมีแรงมากขึ้นฟุ้งซ่านน้อยลงแต่ต้องต่อสู้กับจิตที่หิวอารมณ์บ้างและมองว่าจิตไม่ค่อยเดินปัญญาขอคำแนะนำการภาวนาต่อไปค่ะอย่าไปกังวลเรื่องการเดินปัญญานะถึงเวลามันก็เดินไม่ยากขอให้จิตเรามีคุณภาพพอเท่านั้นนะปัญหาใหญ่ของผู้ปฏิบัติคือจิตไม่มีคุณภาพแล้วเอาจิตที่ไม่คุณภาพไปเดินปัญญามันจะฟุ้งในธรรมะที่ฝึกอยู่ดีนะเบอร์ 6มันดีขึ้นเยอะเลยทำถูกแล้วล่ะนะทำไปอีกนะทำถูกแล้วอนุโมทนาด้วยไม่รีบร้อนทำไปทุกวันนะจิตมันจะมีกำลังพอจิตมีกำลังขันมันแยกเบอร์ 6มันแยกขันได้แล้วล่ะแล้วเดี๋ยวพอจิตมันมีแรงนะสติระลึกอะไรมาเห็นไตรลักษณ์เลยเก่งจิตขยับก็มองเห็นนะเก่งเบอร์ 7บ่อยครั้งที่ความคิดผุดขึ้นมาเองแล้วบังเอิญเกิดขึ้นจริงในอนาคตเห็นบ่อยจนรู้ว่าความบังเอิญไม่มีจริงและความคิดไม่ใช่เราในชีวิตประจำวันจะรู้สึกตัวและดูกายเคลื่อนไหวในรูปแบบจะนอนสมาธิดูร่างกายหายใจหลงแล้วรู้บางครั้งเห็นตัวรู้ดับแล้วเกิดขึ้นมาใหม่และอยู่กับคนที่กำลังโมโหใส่ได้ดีขึ้นขอหลวงปู่ชี้แนะด้วยครับไปทำอีกไหมใช้ได้ทำไปตอนนี้จิตออกนอกรู้สึกไหมจิตไปอยู่ข้างนอกรู้สึกไหมลองนึกถึงร่างกายตัวเองสินึกถึงนะไม่ไปเพ่งนึกถึงร่างกายเรามีอยู่จ
จิตตรงนี้กับตะกี้ไม่เหมือนกันรู้สึกไหมหรือยังไม่ชัดเนี่ยไหลออกไปแล้วรู้สึกร่างกายบ่อยๆนะเบอร์ 7ที่ทำอยู่ใช้ได้นะแต่ก็ต้องเพิ่มกำลังของสมาธิขึ้นไปรู้สึกกายบ่อยๆจิตมันจะตั้งมั่นไปเรื่อยๆแล้วมันมีแรงขึ้นมาเห็นไหมตรงนี้ดีนะตรงนี้ไม่เหมือนตะกี้เข้ามาได้เป็นแวบๆเราอย่าไปดึงเข้ามาก็แล้วกันออกนอกรู้ว่าออกนอกมันจะเข้าที่ของมันเองรู้สึกกายไหมรู้สึกกายตามธรรมชาตินะไม่แกล้งขยิบกระพริบกระพริบกระพริบนะมันกลายเป็นเพ่งอย่าไปเพ่งลูกตารู้สึกธรรมดาธรรมดารู้สึกด้วยใจปกติผ่อนคลายกว่านี้หน่อยตึงเครียดเกินไปยิ้มหวานสิว่ายิ้มแบบนี้ยิ้มเหมือนแอร์โฮสเตสขึ้นเลยมีนักยิ้มธรรมดานะธรรมดาตรงนี้ดีนะมันมีตัวที่ถูกเป็นแวบๆไม่ต้องหานะไม่ต้องหาตัวที่ถูกนะให้รู้ทันตรงที่มันผิดนะตอนที่มันไปเพ่งไว้ตอนพอเพ่งเรารู้ว่าเพ่งนะมันจะพอดีเองแต่พยายามทำให้พอดีเนี่ยมันจะผิดละในภาพรวมดีขึ้นเยอะแล้วนะใช้ได้นะทำไปค่อยๆสังเกตตัวเองไปเรื่อยๆที่หลวงพ่อบอกไม่ใช่ว่าทำผิดนะหลวงพ่อจะต่อยอดให้มันประณีตขึ้นไปเรื่อยๆเบอร์ 8 เบอร์ 8ทำในรูปแบบด้วยการนั่งกรรมฐาน1 ชั่วโมงมีความสุขเมื่อระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าในชีวิตประจำวันมีสติรู้ความเปลี่ยนแปลงของกายของใจมากขึ้นเห็นความไม่เที่ยงของจิตผู้รู้เห็นอารมณ์เป็นของถูกรู้ถูกดูมีสติระลึกรู้เป็นช่วงๆเป้าหมายของการปฏิบัติภาวนาเพื่อความพ้นทุกข์ขอหลวงปู่เมตตาชี้แนะเพื่อความเจริญในธรรมด้วยครับทำอย่างที่ทำนี่แหละถูกแล้วนะมันเจริญมาตั้งเยอะแล้วดีของเบอร์ 5มันยังมีปัญหาที่ว่าจิตมันไม่เข้าฐานนะมันชอบออกไปรู้ข้างนอกที่ก็ไหลไปคิดไปอะไรเงี้ยมันไปข้างนอกนะพยายามรู้สึกที่ร่างกายตัวเองบ่อยๆนะเบอร์ 5รู้สึกนะไม่ใช่เพ่งนะวันนี้เชิญนะเชิญตอนนี้หลวงพ่อพยายามรักตัวกลัวโควิดอยู่เพราะว่าอาทิตย์หน้าจะต้องไปเทศน์มสท.ถ้าไปติดหลังเทศน์นั้นไม่เป็นไรทีนี้จะไปเทศน์นะมีญาติโยมอุตส่าห์มาบางคนซื้อตั๋วเรือบินมานะเข้ามาลำบากให้เราก็ไม่อยากป่วยแล้วบอกยกเลิกสงสารเชิญ